จะเข้าใจว่าบางทีข่าวสื่อต่างๆที่เราเห็นที่เป็นการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารที่มันเกิดขึ้นเขาอาจจะไม่ได้ทำเพื่อเราขนาดนั้นครับเขาอยากให้คุณรับรู้ข้อมูลนี้หรือเขาอยากให้คุณเอาเวลามาดูข่าวเพื่อที่เขาจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างก่อนที่เราจะไปพัฒนาตัวเองกันต่อครับผมมีสิ่งที่จะเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ให้กับทุกท่านครับหนึ่งในซัพพลีเมนต์ที่ผมรับประทานเป็นประจำในช่วงเช้านะครับก็คือกิงโกบิโลบาจาก Clarity ดรแดเนียลอาร์เมนครับเจ้าของคลินิกชื่อดังของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวไว้ครับสารอาหารอีกตัวหนึ่งที่เขาแนะนำให้คนกินคือกิงโกบิโลบาเพราะสิ่งนี้ครับมีประสิทธิภาพในการเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดไปยังสมองและด้วยเหตุนี้ครับเมื่อเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองมากขึ้นสมองก็จะได้รับออกซิเจนที่เพียงพอทำให้สมองของเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและผมเชื่อครับผู้ที่ฟัง The Library ครับล้วนเป็นคนที่รักในการพัฒนาตัวเองหากแต่ว่าถ้ายังไม่ได้เริ่มดูแลสมองความคิดและสมองของเราอาจยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพถูกต้องไหมครับทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/library YouTube เดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับหากคุณอยากมีความสุขในชีวิตมากขึ้นมีความสงบมากขึ้นอีกทั้งอาจจะยังมีความสำเร็จมากขึ้นมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังไม่ทำแล้วกันครับผมพูดประโยคนี้ผมเสียงทัวลงมากนะครับหยุดดูข่าวครับหยุดดูข่าวหนังสือเล่มนี้มาจากคุณรอฟโดเบลลี่นะครับต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์วีเลนที่แปลมาให้นะครับก่อนอื่นเลยทำไมเราถึงไม่ควรดูข่าวผมจะขออนุญาตวางตัวเองเป็นกลางให้มากที่สุดและจะนำแนวความคิดจากหนังสือเล่มนี้มาอธิบายทุกท่านฟังนะครับและผมอยากให้เราลอง critical thinking หรือคิดเชิงวิพากษ์คิดเป็นเหตุเป็นผลด้วยตัวเองดังนั้นย้ำอีกครั้งครับคลิปนี้ผมเสี่ยงทัวร์ลงมากแต่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงกลไกที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้จริงๆและคุณจะเข้าใจว่าบางทีข่าวสื่อต่างๆที่เราเห็นที่เป็นการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารที่มันเกิดขึ้นเขาอาจจะไม่ได้ทำเพื่อเราขนาดนั้นครับแล้วเรามาเริ่มกันอย่างแรกครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงประสบการณ์ในอดีตของตัวเองเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จะพูดถึงต่อไปนี้ย้อนกลับไปในช่วงเวลา5 ปีที่ผ่านมาคุณคิดว่ามีข่าวอะไรบ้างที่มันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงคุณไปในทางที่ดีประมาณว่าเพราะคุณดูข่าวนี้ชีวิตคุณเลยดีขึ้นจากช่วงเวลาในอดีตที่มันเกิดขึ้นและถ้าคุณหาเจอนะครับคือถ้าคุณผู้ฟังหาไม่เจอไม่แปลกครับแต่ถ้าคุณหาเจอลองดูดีๆว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นเพราะข่าวจริงๆหรือไม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนึกด้วยเลยแล้วกันครับในช่วงระยะเวลา5 ปีที่แล้วหากถามตัวผมว่ามีข่าวอะไรบ้างที่พอผมรู้ปุ๊บแล้วชีวิตผมดีขึ้นเลยผมเพราะมีอินไซต์นี้ผมเลยเอาไปทำอะไรบางอย่างถ้าให้ผมตอบตรงๆนะครับผมไม่มีครับเพราะผมไม่ได้ดูข่าวมาหลายปีแล้วครับและก่อนที่เราจะเริ่มกันตรงนี้ผมเชื่อว่ามีคุณผู้ฟังหลายท่านก็เห็นตรงกับข้อคิดนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคอมเมนต์หน่อยครับสำหรับท่านใดที่ไม่ดูข่าวเลย ลองตอบหน่อยครับว่าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างชีวิตมันแย่ลงหรือเปล่าหรือชีวิตมันดีขึ้นคุณเป็นคนไม่ทันโลกหรือเปล่าหรือบางทีคุณอาจจะทันในสิ่งที่ควรจะทันมากขึ้นลองคอมเมนต์หน่อยครับว่าผลลัพธ์จากการไม่ดูข่าวมันเป็นอย่างไรทีนี้ผมจะมีคำถามชุดที่2เมื่อกี้เราได้ทบทวนแล้วนะครับว่ามีข่าวใดบ้างที่ส่งผลลัพธ์ในเชิงบวกคำถามนี้ครับ มีกี่ครั้งที่คุณรู้สึกหดหู่จากการดูข่าวหรือคุณรู้สึกว่าคุณมีทัศนคติในเชิงลบรวมไปถึงมีความเชื่อบางอย่างที่เผลอฉุดรั้งตัวคุณจากการเสพข่าวที่นำเสนอโดยมิได้คำนึงถึงศีลธรรมพูดง่ายๆก็คือมีข่าวไหนบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกหดหู่จากการดูข่าวนี้นึกออกได้เพียบเลยถูกต้องไหมครับสำหรับท่านใดที่ดูข่าว นี่คือเหตุผลครับ ถ้าคุณสามารถทำตามหนังสือเล่มนี้ได้ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ
ถึงแม้มันอาจจะดูขัดกับสามัญสำนึกมากๆเลยแน่นอนครับจะมีคนที่มีผลส่วนได้ส่วนเสียพยายามทำให้คุณดูข่าวบ่อยๆดังนั้นผมจะเป็นคนเคาน์เตอร์ตรงนี้เองต่อให้คุณเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนคุณก็อาจหมดอนาคตได้เพราะข่าวต่อให้คุณรวยแค่ไหนขออภัยครับรวยแค่ไหนก็สามารถกลายเป็นยาจกได้เพราะข่าวต่อให้คุณเป็นคนนิสัยดีขนาดไหนคุณก็สามารถเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกได้เพราะข่าวต่อให้คุณแข็งแรงแค่ไหนคุณก็สามารถป่วยได้เพราะข่าวส่วนข่าวดีและเป็นข่าวเดียวที่คุณควรอ่านควรเสพหรือควรฟังก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเสพข่าวเลยและเราจะมาอธิบายทีละข้อกันคุณรอฟโดเบอรี่ครับเขาบอกว่าทุกวันนี้เราทุกคนรู้กันดีครับว่าข่าวสารไหลเข้ามาหาเราตลอดเวลาเพียงคุณเปิดโทรศัพท์ยังไม่ทันเข้าโซเชียลไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็จะมีข้อความบางอย่างเข้ามาหาคุณแล้วจากโทรศัพท์โซเชียลโทรทัศน์หรือแม้แต่บทสนทนาในชีวิตประจำวันคำถามครับข่าวเหล่านี้มีผลต่อการพัฒนาความคิดของเราจริงหรือไม่หรือมันแค่ดึงดูดความสนใจของเราโดยไม่ได้คำนึงหรือไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับชีวิตเลยถามคำถามง่ายๆเลยครับข่าวส่วนใหญ่ที่เราเจอมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าครับและถ้าคำตอบคือไม่การที่เราเสพข่าวไถไปเรื่อยๆแล้วก็ไปดูคนวิพากษ์วิจารณ์กันเราเสียอะไรไปหรือเปล่าอ๋อเวลาและความรู้สึกนั่นเองถูกต้องไหมครับดังนั้นผมจะเอาประเด็นที่สำคัญจากหนังสือเล่มนี้อย่างแรกครับข้อที่หนึ่งข่าวเน้นอารมณ์มากกว่าความจริงอธิบายแบบนี้นะครับข่าวคุณผู้ฟังคิดว่าจุดประสงค์ของข่าวที่คุณเจอในสื่อเขาอยากให้อะไรคุณหรือเขาอยากได้อะไรจากคุณหรือเปล่าเขาอยากให้คุณรับรู้ข้อมูลนี้หรือเขาอยากให้คุณเอาเวลามาดูข่าวเพื่อที่เขาจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างคุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไรครับคุณรอฟโดเบอรี่ครับบอกว่าไม่ว่าจะเป็นความโกรธความกลัวหรือความตื่นเต้นเพื่อที่จะให้คนสนใจและแชร์ต่อนักข่าวหลายคนเขารู้สิ่งนี้ครับว่าหัวข้อที่กระตุ้นความรู้สึกมักได้รับความสนใจมากกว่าข้อมูลที่เป็นกลางถึงแม้เขาจะรู้ว่าการให้ข้อมูลที่เป็นกลางมันคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรมแต่คุณผู้ฟังคิดว่าข่าวส่วนใหญ่เลือกทางไหนครับเน้นอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ทำไมข่าวที่โจมตีหรือวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมักได้รับความสนใจเพราะคนชอบที่จะวิพากษ์วิจารณ์แล้วเวลาคุณเข้าไปดูคอมเมนต์เขาวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้มันสนุกมากเลยคุณหยุดไถต่อไม่ได้คุณโดนข่าวตกอารมณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมันมีโอกาสสูงมากที่อคติเชิงลบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง confirmation bias อคติยืนยันนะครับขอไม่อธิบายตรงนี้เพิ่มแล้วกันครับแต่มันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะเผลอรับรู้สารบางอย่างที่เป็นอคติของตัวเองนั่นหมายความว่าอะไรครับข่าวส่วนใหญ่ที่คุณเห็นไม่ได้ตรงกับสิ่งที่มันเป็นจริงๆเท่าที่ควรครับและถ้าเราเสพข่าวบ่อยๆมันจะมีโอกาสสูงมากที่เราจะเผลอโดนการกระทำที่เรียกว่า brain washing หรือการล้างสมองมันดูดาร์กมากเลยถูกต้องไหมครับจริงๆมันมีดาร์กกว่านี้อีกครับแต่นี่แหละครับข่าวเน้นอารมณ์คุณมากกว่าความจริงเพราะเขาต้องการให้คุณจดจ่อสนใจอยู่กับข่าวนั้นยิ่งคุณดูมากเท่าไหร่ยิ่งคนมาสนใจมากเท่าไหร่เขาก็จะขายโฆษณาได้มากขึ้นเท่านั้นจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมพอดแคสต์บางช่องที่พยายามเน้นสื่อในการพัฒนาตัวเองยอดวิวจะไม่เยอะเท่าข่าวมาเวน้อยใจแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับเพราะข่าวในเชิงลบข่าวฆาตกรรมข่าว บริษัทเจ๊งบริษัทล้มละลายปลดพนักงานออกโอ้ได้รับความสนใจมากเลยทั้งที่ความเป็นจริงมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในโลกนี้ก็เยอะถูกต้องไหมครับและทีนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประสบการณ์จริงของผมเองมีคนกลุ่มหนึ่งแล้วกันครับรู้สึกแพนิคเวลาที่เห็นองค์กรใหญ่ๆสาขาเจ๊งหรืออาจจะแค่ปิดสาขายกตัวอย่างเช่นองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งในจังหวัดหนึ่งปิดสาขาไป
ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งมองว่าโอ้เป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีองค์กรใหญ่นี้เลยต้องปิดตัวลงแล้วถ้าเราเสพข่าวโดยที่ไม่ได้ดูถึงปัจจัยอื่นๆเลยแล้วก็จะหลงเชื่อไปกับพวกเขาแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่เรียกว่าการตั้งคำถามคุณจะเห็นมุมมองที่มันกว้างขึ้นองค์กรใหญ่สาขานี้จังหวัดนี้ปิดตัวลงมันหมายความว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆหรือเปล่าและองค์กรนี้มีกี่สาขาการที่เขาปิดตัวไปสาขาเดียวมันหมายความว่าผลประกอบการไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่เปลี่ยนกลยุทธ์ไปบุกพื้นที่ใหม่และแน่นอนข่าวไม่ได้บอกอะไรเราแบบนี้ครับเขาแค่บอกว่าองค์กรนี้ปิดตัวลงอาจจะยอดขายตกเป็นเหตุผลที่ทำให้ปิดกิจการจริงๆหรือเปล่าถ้าเราตั้งคำถามครับเราจะรู้เลยว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากที่เราไม่สามารถฟันธงได้แม่นยำขนาดนั้นนี่แค่ข้อแรกนะครับข่าวจะเน้นอารมณ์เรามากกว่าความจริงข้อที่2ข้อมูลข่าวสารจำนวนมากครับมีคุณค่าจริงๆน้อยมากผมไม่ได้พูดนะครับหนังสือเล่มนี้พูดเราสามารถเข้าถึงข่าวได้ตลอดเวลาแต่ข่าวส่วนใหญ่เป็นเพียงการอัปเดตเล็กๆที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกเลยข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นเพียง noise หรือเสียงรบกวนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเท่าทันโลกแต่จริงๆแล้วครับเราไม่ได้ข้อมูลเชิงลึกอะไรมาเลยทีนี้ผมจะอธิบายจิตวิทยาตัวหนึ่งครับว่าทำไมเวลาเราเสพข่าวโดยเฉพาะข่าวอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆเรารู้สึกว่าเราเท่าทันโลกเราจะรู้สึกว่าเราชอบตัวเองเวลาที่เสพข่าวเหล่านั้นคุณรอฟ โดเบลลี่เขาบอกว่ามนุษย์เวลาเสพข่าวหรือเทรนด์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆมนุษย์จะรู้สึกว่าตัวเองเท่าทันโลกแต่ถ้าเรามาลองตั้งคำถามกันใหม่เราจะเป็นต้องเท่าทันทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าและถ้าเราทำให้ตัวเราเองเท่าทันทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มันจะส่งผลดีกับเรามากกว่าผลเสียหรือเปล่าหรือมันอาจทำให้เราตัดสินใจได้ยากมากขึ้นเพราะเราเจออคติที่เรียกว่า paradox of choice ก็คือการรับข้อมูลที่มากเกินไปคุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไรครับดังนั้นครับผมเชื่อว่าเราทุกคนเห็นตรงกันข้อมูลข่าวสารในโลกอินเทอร์เน็ตจริงๆมีคุณค่าจริงน้อยมากทีนี้ประเด็นที่3ข่าวทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรู้อะไรตลอดเวลาเมื่อเราเสพข่าวบ่อยๆเราจะเกิดความรู้สึกว่าถ้าไม่รู้เรื่องอะไรบางอย่างเราอาจจะพลาดอะไรไปแต่ในความเป็นจริงข่าวหลายเรื่องครับเป็นเพียงเหตุการณ์ระยะสั้นที่ไม่ได้มีผลต่อระยะยาวในชีวิตเลยความรู้ในหนังสือเล่มนี้คุณสามารถเข้าใจได้ภายใน 2-3 วันคุณคิดว่าคุ้มไหมครับและถ้าความเข้าใจนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้กับคุณจริงๆคุณคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ4ด้านของชีวิตครับร่างกายนิสัยความคิดจิตวิญญาณคุณจะได้ค้นพบแนวทางการสร้างเสาหลักทั้ง4นี้ให้กับตัวคุณเองและนี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ลงมือทำและสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งอนาคตของคุณต่อจากนี้และนี่คือสิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในคลาสสัมมนานะครับและพลังที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณผมจะพาคุณมาพบสิ่งนั้นเองสำหรับคลาสเรียน The Emperor of Life ครับสามารถลงทะเบียนเรียนได้แล้ววันนี้ที่ Line @TheLibrary ครับบัตรซิลเวอร์เรียนออนไลน์2วันในวันที่23และ24กรกฎาคมส่วนบัตรโกลด์ครับเรียนออนไลน์2วันครับและเพิ่มสัมมนาออนไซต์ไปอีก1วันเราจะได้มาเจอกันในสถานที่จริงเจอคอมมูนิตี้จริงๆและผมจะเป็นคนนำห้องนั่นเองครับสำหรับวันออนไซต์ครับเจอกันในวันที่26กรกฎาคมครับเรียนทั้งชีวิตจากภายในสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองและเวลามาเจอกันครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระและคุณจะได้กลายมาเป็นเจ้าของชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับข้อที่4ครับข่าวสร้างภาพลวงของความเข้าใจคุณรอฟ โดเบลลี่อธิบายว่าการอ่านข่าวทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจโลกมากขึ้นครับแต่ความจริงแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นอคติข่าวมักทำให้เราเห็นเพียงภาพรวมแบบตื้นๆโดยขาดการวิเคราะห์เชิงลึกหรือมุมมองที่แตกต่างเราอาจจะคิดว่าเรารู้เราเท่าทันโลกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงการรับข้อมูลแบบผิวเผินครับลองดูข่าวที่เขาเรียกว่าเกาะกระแสแล้วได้รับความสนใจจากคนมากๆแล้วกันครับผมเดาเลยส่วนใหญ่มักจะเป็นข่าวไม่คนนั้นโกงคนนี้ก็เกิดการสูญเสียอะไรบางอย่างในเชิงลบ
ข่าวแบบนี้มันจะถูกนำมาเสนอในฟีดบ่อยเพราะคนดูเยอะและทีนี้ครับสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งโดนโกงอาจทำธุรกิจแล้วโดนโกงแล้วก็พยายามให้ข่าวเนี่ยมาช่วยคุณคิดว่าคุณจะมีความสามารถในการเก็บทุกรายละเอียดในผลลัพธ์จากการโดนโกงนั้นเพียงเพราะการดูข่าวไหมครับบางทีเขาอาจจะไปทำอะไรบางอย่างมาก่อนถึงโดนโกงก็ได้สมมุติเขาเป็นเจ้าของธุรกิจและเขาโดนโกงเหตุผลอะไรที่เขาทำให้บริษัทของตัวเองโดนโกงนี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่น่าคิดแน่นอนว่าคนที่โกงเขาอาจจะเป็นคนที่ทำในสิ่งที่ขัดกับคุณธรรมแต่เขาเองอาจจะเผลอไปทำอะไรหรือเปล่าที่เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมให้คนโกงและเขาได้พูดสิ่งนี้ออกสื่อหรือเปล่าแน่นอนว่าเขาอาจจะไม่ค่อยพูดก็ได้และมันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่เราจะไม่รู้จากการดูข่าวเห็นไหมครับดังนั้นข่าวจึงทำให้เราเข้าใจแบบลวงๆหรือเข้าใจแบบตื้นๆและมักจะทำให้เราเผลอตัดสินใจไปว่าเรารู้ข่าวนั้นดีแล้วทีนี้เรามาดูจุดที่มันดาร์กไปกว่าเดิมข้อที่5ข่าวมักทำให้เรามองโลกในแง่ลบข่าวส่วนใหญ่เน้นเรื่องร้ายครับซึ่งเรารู้กันดีว่ามันไปเชื่อมโยงกับจิตวิทยาดั้งเดิมของเราอาชญากรรมสงครามภัยพิบัติสิ่งนี้ทำให้เราเกิดมุมมองที่เบ็ดเบี้ยวต่อโลกคิดว่าโลกกำลังแย่ลงทั้งที่ในความเป็นจริงมันมีหลายด้านของโลกกำลังดีขึ้นครับคนอดอยากน้อยลงมีสุขภาพดีขึ้นอายุยืนขึ้นเข้าถึงการศึกษามากขึ้นเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้นสามารถไปเจอดินแดนต่างๆได้มากขึ้นจากการคมนาคมแต่เราก็ไม่ค่อยถูกนำเสนอสิ่งนี้เพราะเราไม่ค่อยดูแต่ทีนี้มันจะมีคำถามหนึ่งครับคุณไลออนถ้าเราไม่ดูข่าวสมมติณพื้นที่หนึ่งเกิดภัยพิบัติแล้วถ้าข่าวเขาไม่เข้าไปทำแล้วถ้าคนไม่ดูข่าวคนจะรับรู้ได้อย่างไรว่าพวกเขากำลังลำบากการปฏิเสธข่าวมันเท่ากับการที่เราปฏิเสธความห่วงใยเพื่อนมนุษย์หรือเปล่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับและผมเตรียมไว้ในช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะตอบให้ว่ามันเป็นการขาดเอมพาธีต่อเพื่อนมนุษย์หรือเปล่าในการที่เราไม่ดูข่าวเชิงลบถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับรู้ในหนังสือเล่มนี้คุณสามารถเข้าใจได้ภายใน 2-3 วันคุณคิดว่าคุ้มไหมครับและถ้าความเข้าใจนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้กับคุณจริงๆคุณคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ4ด้านของชีวิตครับร่างกายนิสัยความคิดจิตวิญญาณคุณจะได้ค้นพบแนวทางการสร้างเสาหลักทั้ง4นี้ให้กับตัวคุณเองและนี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ลงมือทำและสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งอนาคตของคุณต่อจากนี้และนี่คือสิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในคลาสสัมมนานะครับและพลังที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณผมจะพาคุณมาพบสิ่งนั้นเองสำหรับคลาสเรียน The Emperor of Life ครับสามารถลงทะเบียนเรียนได้แล้ววันนี้ที่ Line @The Library ครับบัตรซิลเวอร์เรียนออนไลน์2 วันในวันที่23และ24 กรกฎาคมส่วนบัตรโกลด์ครับเรียนออนไลน์2 วันครับและเพิ่มสัมมนาออนไซต์ไปอีก1 วันเราจะได้มาเจอกันในสถานที่จริงเจอคอมมูนิตี้จริงๆและผมจะเป็นคนนำห้องนั่นเองครับสำหรับวันออนไซต์ครับเจอกันในวันที่26 กรกฎาคมครับเรียนทั้งชีวิตจากภายในสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองและเวลามาเจอกันครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระและคุณจะได้กลายมาเป็นเจ้าของชีวิต